วัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับเส้นมาม่าเนื้อเปื่อยนะครับกินกันเลยนะครับ
วันนี้โอเคนี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับวันนี้แค่นี้นะครับลาก่อนขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับร่ำรวยเฮงๆเฮงๆนะครับลาก่อนครับเจอกันไหมครับสวัสดีครับ